การนำเข้าไฟล์ PDF เข้ามาใน AutoCAD ก่อนอื่นจะต้องสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาเหมือนกับการเขียนแบบตามปกติ หลังจากนั้นให้เข้าสู่รายการ Ribbon ทางด้านบนที่แท็บรายการ Insert เลือกที่รายการ Import ในส่วนของ PDF Import คลิกเลือกที่ PDF Import จะปรากฏหน้าต่าง Select PDF File ตรงนี้ให้เลือกไฟล์ที่ต้องการและกด Open เมื่อปรากฏหน้าต่าง Import PDF ในส่วนนี้สามารถกำหนดค่าต่างๆได้หรือในเบื้องต้นไม่จำเป็นต้องกำหนดค่าใดๆสามารถใช้ค่าตามค่าเริ่มต้นได้เลยคลิกโอเคเพื่อนำเข้าจะเห็นไฟล์ PDF เข้ามาเป็นไฟล์ AutoCAD เป็นที่เรียบร้อยในลักษณะนี้และถ้าหากว่าต้องการนำเข้าเพิ่มเติมสามารถคลิกเลือกที่ PDF Import เลือกไฟล์ที่ต้องการเพิ่มเติมกด Open กดโอเคจะเห็นได้ว่าไฟล์จะเข้ามาซ้อนกันตรงนี้สามารถย้อนกลับโดยคลิกที่ Undo ทดลองนำเข้ามาใหม่เลือกไฟล์อีกครั้งกด Open สามารถคลิกที่ Specify Insertion Point on Screen ในรายการ Location และกดโอเคตรงนี้จะสามารถกำหนดตำแหน่งในการวางลงไปได้โดยคลิกเลือกตำแหน่งที่วางลงไปโปรแกรมก็จะวางวัตถุลงไปในตำแหน่งที่วางที่เราคลิกลงไปได้นั่นเองส่วนถ้าหากว่าต้องการจะนำเข้าวัตถุที่มีจำนวนหน้ามากกว่า1หน้าซึ่งเป็นไฟล์ PDF ก็สามารถเลือกหน้าได้โดยการเข้าสู่การนำเข้า PDF Import เลือกไฟล์กด Open ตรงนี้จะมีหน้าให้ได้เลือกสามารถเลือกหน้าที่ต้องการได้และกดโอเคเลื่อนเมาส์ออกมาคลิกเพื่อวางก็จะเห็นว่ามีวัตถุปรากฏขึ้นมาในหน้าที่เราต้องการนี่ก็คือวิธีการที่เราจะสามารถนำเข้าไฟล์ PDF ได้ในลักษณะต่างๆ